สวัสดีครับผมฟิลเพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้นครูจะพูดคำเป็นภาษาอังกฤษ2 ครั้งหากคุณต้องการคุณสามารถออกเสียงคำเหล่านี้ซ้ากับครูได้มาเริ่มกันเลย น้อง calf, calf, คิตย kitten, kitten, ลูกสุนัข puppy, puppy, เป็ด duckling, duckling, ลูกห่าน gosling, gosling, เจี๊ยบ chick, chick, ลูกอ่อน foal, foal, ลูกหมู piglet, piglet, เนื้อแกะ lamb, lamb, เจี๊ยบ nestling, nestling, กวาง fawn, fawn, ลูกอ่อน colt, colt, ตัวอ่อน larva, larva, อินทรี eaglet, eaglet, ลูกออส pollywog, pollywog, นกฮูก owlet, owlet, กระต่าย bunny, bunny, กระต่าย leveret, leveret, เหยี่ยว eyas, eyas, กระทง cockerel, cockerel. นั่นคือจุดจบของบทเรียนของเราหากคุณชอบคุณสามารถแบ่งปันกับเพื่อนของคุณชอบหรือสมัครสมาชิกช่องแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า